와! 와우! 오케이.
เคโอ้วันทุกสี่ว้าวโอ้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 ว้าวว้าวโอเคว้าวว้าววันทุกสี่โอ้ว้าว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 โอ้ว้าวว้าว 1 2 3 ว้าว 1 2 3 ว้าว ว้าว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 
ว้าวเอาโอ้ one two three โอ้ว้าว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 วู้one two three ว้าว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